วัสดีครับทุกท่านวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแก้วกาแฟนะครับผมแก้วกาแฟที่เราดื่มกันนะครับเป็นกาแฟเย็นนะครับผมทีนี้จะนำตัวแก้วเป็นแก้วกาแฟใหญ่ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วส่วนมากก็จะทิ้งกันไปนะครับจะกลับมานำมาเป็นวัสดุปลูกอีกทีครับจะทำเป็นลักษณะของกระถางแขวนกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแก้วกาแฟครับแก้วพลาสติกครับ